ตะไบที่หมดคมแล้วพี่ช่างจะนำมาตีดาบศอกค่ะแต่ก่อนอื่นก็จะมาหมักน้ำสำหรับใช้ย้อมเชือกพันฝักดาบกันก่อนโดยจะใช้เศษฝุ่นไม้พยุงที่เหลือจากการทำงานไม้เติมแอลกอฮอล์ลงไปเพื่อให้สีไม้พยุงออกมาและจะใช้เวลาในการหมักไม่ต่ำกว่า1 สัปดาห์ค่ะสำหรับดาบศอกเป็นหนึ่งในศาสตราวุธไทยที่มักถูกพกออกนอกบ้านอยู่เป็นประจำนายพรานและพ่อค้าที่ต้องเดินทางไกลนิยมใช้เพราะใช้งานได้สารพัดประโยชน์และเหมาะกับการใช้ต่อสู้ในระยะประชิดส่วนสาเหตุที่เรียกว่าดาบศอกนั้นก็เพราะว่าขนาดของใบดาบมีความยาวไม่เกินศอกจึงมีจุดเด่นอยู่ตรงการพกพาง่ายแต่ข้อด้อยก็มีนะคะคือระยะดาบจะค่อนข้างสั้นให้น้ำหนักการฟันน้อยกว่าดาบยาวว่ากันว่าการตีดาบจะต้องตีหมื่นค้อนประโยคนี้ไม่ได้กล่าวเกินจริงเลยค่ะเพราะในการตีดาบนั้นจะมีรายละเอียดบางอย่างที่ต่างจากการตีมีดอยู่บ้างโดยปกติแล้วการตีมีดจะตีเน้นไล่ระดับจากสันลงสู่คมมีดทว่าการตีดาบนั้นจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมตรงที่ต้องตีจากโคนใบไปจนถึงปลายใบให้มีระดับไล่ลดหลั่นกันลงมาจึงกล่าวได้ว่าการตีดาบนี้เป็นศาสตร์และศิลป์ชั้นสูงของช่างมีดเลยก็ว่าได้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะว่าการตีดาบเล่มแรกของพี่ช่างจะมีผลลัพธ์เป็นยังไงเนื่องจากถ่านเรามีน้อยจึงเผาและตีเฉพาะจุดที่ต้องการยืดเหล็กวิธีนี้นอกจากจะช่วยประหยัดถ่านแล้วก็ยังทำให้กำหนดจุดการตีได้ดียิ่งขึ้นค่ะดาบศอกเล่มนี้พี่ช่างให้ความเห็นว่ามีความยากอยู่ตรงที่การควบคุมน้ำหนักการลงค้อนเมื่อตียืดออกแล้วใบดาบจะค่อนข้างบางและยาวในการตีคมตีแต่งทรงจึงต้องระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะและจะลงน้ำหนักค้อนมากเกินไปก็ไม่ได้ประเดี๋ยวคมจะเบี้ยวรมน้ำถ่านเพื่อลดการแตกของสะเก็ดไฟและเป็นการประหยัดถ่านไปในตัวอาจจะเป็นวิธีที่ดูขี้เหนียวไปหน่อยแต่ก็ช่วยคุมไฟได้ดีทีเดียวค่ะพอคมมีดเริ่มยืดออกสันมีดก็จะโค้งงอเป็นเรื่องธรรมดาค่ะจึงต้องตีดัดไปพร้อมกันถ้าหากไม่ตีดัดสันมีดก็จะโค้งงอไปเรื่อยๆคล้ายกับจันเสี้ยวลูบน้ำบนผิวทั่งเพื่อลดหลุมค้อนและถนอมหน้าทั่งไม่ให้บิดเบี้ยวผิดรูปการตีดาบในครั้งนี้จะตีสัมผัสเบาๆเพื่อแต่งผิวค่ะยิ่งใบดาบบางเหล็กก็ยิ่งคลายความร้อนได้เร็วพี่ช่างจึงต้องเร่งการตีเน้นตีเบาและเร็วก่อนความร้อนจะหมดไปจะได้ไม่ต้องเอาเข้าเตาบ่อยๆนั่นเองแม้ทั่งหน้าแบนจะใช้ตียืดเหล็กไม่ดีเท่าทั่งดอกเห็ดแต่ใช้ตีดัดสันมีดดัดสันดาบให้ตรงได้ดีทีเดียวค่ะมาตีแต่งกันมีดกันค่ะชิ้นส่วนมีดจากตลับลูกปืนที่แตกหักในครั้งก่อนนำมาเป็นอุปกรณ์ในการตีดัดได้อย่างดีก่อนจะชุบดาบก็ต้องขูดผิวแต่งคมให้เรียบร้อยเพราะหลังชุบแล้วมีดหรือดาบเล่มนั้นก็จะมีความแข็งทำให้ขัดแต่งได้ลำบากนั่นเองค่ะและก็ต้องขูดแบบนี้ให้ครบทุกด้านเลยนะคะระหว่างนี้ก็ขอพูดเรื่องเหล็กตะไบเพิ่มเติมสักเล็กน้อยค่ะนอกจากตะไบจะรักษาคมได้ดีแล้วอีกหนึ่งเหตุผลที่พี่ช่างนำตะไบมาตีดาบศอกก็เนื่องจากช่างมีดทั้งหลายจะถือว่าตะไบเป็นเหล็กชั้นครูเป็นเหล็กที่กินเหล็กเหล็กที่ขัดเกลาให้มีดกลายเป็นมีดได้ส่วนที่จะนำมาทำเป็นปลอกคอดาบนั้นดัดแปลงมาจากปลอกคอมีดค่ะแต่มีขนาดเล็กกว่าเมื่อต้องนำมาสวมเข้ากับดาบก็เลยต้องมีการตียืดออกต้องตีจากขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง22 มิลลิเมตร
ให้ยืดขยายออกเป็น 30 และ 35 มิลลิเมตร ในขณะเดียวกันก็ต้องรักษารูปทรงความกลมของปลอกคอมีดเอาไว้ ถือเป็นงานหินที่กินเวลาและก็ต้องใจเย็นพอสมควร เจาะด้ามดาบก่อนชุบซึ่งพี่ช่างเลือกใช้ไม้พยุงค่ะเพราะไม้ชนิดนี้มีทั้งความแข็งและเหนียวประกอบกันมั่นใจว่าเมื่อนำไปใช้งานด้ามจะไม่หักแน่นอนอุ่นน้ำในบ่อชุบถ้าไม่อยากให้ความร้อนกระจุกอยู่เฉพาะจุดก็อย่าลืมทุบถ่านให้มีขนาดเล็กลงเพื่อใช้เผาชุบดาบศอกเล่มนี้จะไม่ชุบให้แข็งจัดจนเกินไปจะรักษาความเหนียวในช่วงสันและกลางใบให้ได้มากที่สุดนั่นก็เพื่อป้องกันการเปราะแตกจากการใช้งานค่ะการชุบดาบด้วยเตาถ่านมักจะประสบปัญหาดาบงอพี่ช่างจึงแก้ปัญหานี้ด้วยการนำไปเผาอีกครั้งตีดัดแล้วชุบอีกรอบก่อนอบคืนไฟค่ะหลังอบคืนไฟแล้วก็ต้องนำมาจุ่มน้ำชุบอีกครั้งแต่ครั้งนี้จะไม่ชุบแข็งเท่ารอบก่อนนั่นก็เพื่อป้องกันแรงดิดตัวของตะไบระหว่างรออีพ็อกซี่แห้งก็มาย้อมสีเชือกพันฝักดาบกันเนื่องจากที่ช่างนำเอาเชือกไส้ตะเกียงสีขาวมาใช้แทนเชือกพันฝักดาบจึงต้องมีการย้อมสีกันก่อนเติมครั่งแดงเพื่อเพิ่มการยืดเกาะและความสดของสีใส่ผงไม้พยุงที่หมักไว้ลงไปคั้นเอาเฉพาะน้ำนำมาต้มใหม่แล้วนำเชือกไส้ตะเกียงที่เตรียมไว้ลงไปย้อมสีค่ะซึ่งสีที่ได้เป็นสีน้ำตาลเปลือกไม้ที่ดูคลาสสิกทีเดียวส่วนด้ามดาบศอกนี้จะออกแบบให้เป็นด้ามพริกค่ะซึ่งตรงส่วนปลายก็จะมีความเรียวแหลมเมื่อนำไปใช้งานปลายด้ามดาบก็จะไม่เกี่ยวกับชายเสื้อของผู้ถือดาบนั่นเองไม้ที่จะนำมาทำฝักดาบงอก็ต้องดัดให้ตรงโดยนำไม้ไปพรมน้ำแล้วอังไฟวิธีนี้เรียกว่าการดัดแห้งค่ะจะเหมาะกับไม้เก่าหรือไม้ที่แห้งสนิทแล้วเผาด้านไม้ที่นูนออกมาพอเนื้อไม้เริ่มอุ่นและมั่นใจว่าอุณหภูมิภายในของไม้มีความสม่ำเสมอก็ใช้สีแคล้มดัดเข้ากับวัสดุผิวเรียบหันด้านนูนเข้ากับแผ่นรองแล้วก็อย่าลืมหมอนรองไม้ด้วยนะคะเดี๋ยวเวลาดัดออกมาไม้จะไม่ตรงสวยเท่าที่ควรจากนั้นก็ดัดทิ้งไว้ประมาณ 5-7 วันค่ะใช้ทั้งน้ำใช้ทั้งไฟดัดไม้คดธาตุกำหนดร้อนเย็นจึงเป็นผลประสบการณ์ทุกสุขทุกวันวนปรับใจคนให้โอนเอียงหรือเที่ยงธรรมเดี๋ยวจะขอข้ามขั้นตอนการทำฝักดาบไปดูการทดสอบดาบกันเลยนะคะแต่ก่อนอื่นก็ขอเคลือบผิวไม้ด้วยขี้ผึ้งที่เราทำขึ้นเองผู้ดันด้นเดียวดายไปหลายแห่งกำดาบศอกฟันแทงเข้าแข่งขันใช้เป็นมีดถากถางในบางวันใช้ซอยหั่นทำกับข้าวบางคราวคราเป็นทั้งมีดเป็นทั้งดาบใช้ปราบป้องอาวุธของนายพรานชำนาญป่าอาวุธของนายฮ้อยห้อยพกพาดาบศอกเป็นศาสตราราษฎรเนื่องจากฝักดาบจะมีความยาวและบางกว่าฝักมีดการพันเชือกจะช่วยปกป้องมือผู้ใช้งานจากคมดาบในกรณีที่ฝักดาบเกิดรอยแตก
อีกทั้งยังทำให้ถือได้ถนัดมือและสามารถผูกห้อยกับเอวหรือสายสะพายได้สะดวกยิ่งขึ้นค่ะ